คุณเอาเด็กครับคุณครับสวัสดีครับอันนี้ผมกำลังต่อจิ๊กซอว์ไดโนเสาร์กันนะครับวันนี้ผมกำลังขา เริ่มจากส่วนไหนก่อนครับ ตอนนี้ ส่วนนี้ก่อนเลยครับนี่นั่นเองนะครับไดโนเสาร์นะครับแต่งกูมีตบมือด้วยครับตัวนี้ น้องกูเจออะไรครับตบมือ กุ คุณเขาไม่เจออะไรหรอกครับเขาแค่มาเริ่มครับตอนตบมือ อ๋อ ก็คือเขาแบบว่าย้อนกลับมาตรงนี้ไงครับ เริ่มจากอะไรเนี่ยครับ เริ่มมาจากตรงนี้ครับ แต่หัวมันหายครับ เดี๋ยวผมขอไปตามหาข้างนอกก่อน อ้าวอยู่ข้างนอกด้วยเหรอครับ สงสัยมันอยู่ในกล่องนี่แหละไม่มีครับ ไม่เป็นไรส่งตัวแทนไปแล้วครับ สงสัยคุณเอาไปตามหาให้ผมอย่างแรกที่มันไม่มีไงผมต่อผมต่อได้หนึ่งอันแล้วนี่ครับเร็ว อ้าวครับ ผมว่าต่อได้แล้วครับ อ๋อเริ่มจากส่วนด้านบนนะครับเป็น ส่วนด้านบนนะครับ ส่วนขอบด้านบน ก็คือขอบด้านบนครับท้องฟ้ามันก็ต้องมีแบบนี้แหละครับผมอยากเลยว่าผมโคตรรวยเลย ใครเลยนะครับ ผมนี่ ใครบอกคุณ มันขามันหาเบียดข้างเลยนะครับยังไงผมเจอแล้วแต่มันยับ แล้วใครทำยับอะครับ ไม่รู้ครับ คุณใครทำยับครับ ใครทำยับ คุณใครทำยับครับ ไม่หนู ลุงเป็นอะไรนะ ใครอ่ะ เล็กอะ ที่เป็นคนถ่ายคลิปนะ ถ่ายคลิปไง เป็นช่างกล้อง แป๊บเดี๋ยวขอถ่ายคลิปแป๊บนี่นะครับถ้าถ่ายคลิปอยู่เนี่ยตอนนี้ผมหาอะไรไม่เจอเลย ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จโอ้โหรีบไปไหนเนี่ย ผมรีบไปทำอย่างอื่นบ้างนี่ครับ ก็ผมอยากให้คุณมาหน่อยดี เห็นเป็นรูปไดโนเสาร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอน ก็ นี้ คือแบบว่านี้คือแบบว่าทีเล็กครับเพื่อนผมหาซื้อส่วนหาไม่เจอเลยผมต้องเอามาใส่ตรงนี้นะเหมือนกันเนี่ย ใช่ เหมือนปะเนี่ยโอเคผมก็ต้องเอาขาเข้ามานะ แต่ผมไม่มีขาอันใหญ่ งั้นผมหยุดคลิปก่อนนะครับ ฮะ หยุดก่อนไหม ไม่เอาไม่หยุดเลยห้ามหยุดเด็ดขาดตอนนี้ผมหาอะไรไม่เจอเลยตอนนี้ผมมาเอาวันนี้เข้าไปตรงนี้นะครับก็คือแบบว่ามันไฟ ยา คุณครับมาเอามาส่งหน้าผมมาไหมครับผมไม่ว่ามันเสียเวลาหมดเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหมูเป็นรูปแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นรูปนะครับ แต่มันหนาไปมากเลยผมต้องเอาใส่ตรงนี้ปะ พี่รดน้ำให้กันยัง ยังปะ ฮะ รดน้ำก่อน อัดคลิปอยู่ เดี๋ยวมันกันหยุดก่อนเดี๋ยวมันกันหยุดต่อก่อนแล้วก็ไปรดน้ำให้ปนายก่อนนะเห็นไหม อ่ะคลิปมันหยุดไม่ได้นะ จริงเหรอต้องงั้นเดี๋ยวมันต่อเรื่อยๆอ่ะ หยุดได้ มันหยุดได้แต่เดี๋ยวต้องถ่ายต่อ โทรศัพท์ย่างนะพี่ดิ ได้แล้วเนาะ ไหนอีกแล้ว เร็วโอ้ยแมวโทรศัพท์ย่างให้นั่นก่อน เดี๋ยวโทรศัพท์ยามดิโอ้โหรออะไรเนี่ยไปกันกำลังถ่ายคลิปอยู่ เข้าตอนเลย คุณมาส่งหู โอเคครับตอนนี้ผมเอาต่อใกล้เสร็จแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนงั้นผมมาหาที่สวนนะ